ลองนึกภาพตามนี้นะครับ สมมุติว่าคนเราใช้เวลา 30 ปีในชีวิต ทำงานหนักมาก อดหลับอดนอน ฟาดฟันกับคู่แข่ง ยอมเสียสละเวลาส่วนตัวทั้งหมดเลย อืมเพื่อเป้าหมายเดียวเลยใช่ไหมคะ คือการมีเงินก้อนใหญ่ในบัญชี ใช่ครับ คือเป้าหมายมีแค่นั้นเลย แต่พอวันนั้นมาถึงวันที่ได้นั่งบนยอดเขาของความสำเร็จ คนเรากลับเพิ่งตระหนักได้ว่านิสัย ความระแวดระวัง แล้วก็ความเครียดที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงมาตลอด 30 ปีเนี่ย มันดันไปฝังรากลึก และทำลายความสามารถในการมีความสุขไปอย่างถาวรแล้ว โห มันเป็นความย้อนแย้งที่แบบน่าเจ็บปวดมากนะคะ วันนี้เราเลยจะมาทำการเจาะลึกข้อมูลแหล่งนี้กันครับ เป็นแนวคิดที่ท้าทายความเชื่อเดิมๆของพวกเราทุกคนเลย ซึ่งมาจากนาวาราวีแคนที่อธิบายว่าทำไมคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก มักจะกลายเป็นคนที่ติดกับดักอยู่ในความคิดของตัวเอง น่าสนใจมากค่ะ เพราะสังคมเราเนี่ยมักจะผูกเรื่องความมั่งคั่งกับความสุขเข้าไว้ด้วยกันเป็นเรื่องเดียวเลย คือเรามักจะเชื่อกันว่าถ้าเราแก้สมการเรื่องเงินได้ สมการเรื่องความสุขก็จะถูกแก้ไปโดยอัตโนมัติ เราเชื่อแบบนั้นกันมาตลอด ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่นาวาวชี้ให้เห็นจากการตกผลึกความคิดของเขาก็คือสองสิ่งนี้มันใช้ทักษะที่อยู่คนละขั้วอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ และถ้าเราไม่เข้าใจกลไกของมัน เราอาจจะชนะเกมการเงิน แต่ว่าแพ้ราบคาบในเกมของชีวิตเลยก็ได้ โอเค เรามาค่อยๆ แกะเรื่องนี้กันตั้งแต่สเต็ปแรกเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องนามธรรมอย่างความสุขเนี่ย นาวาวเขามีมุมมองเกี่ยวกับการสร้างความมั่งคั่งที่น่าสนใจมากเลยครับ สิ่งที่น่าหลงใหลในเรื่องนี้ก็คือ นาวาบอกว่าความรวยไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาค่ะ แต่เป็นเรื่องของการประกอบชิ้นส่วน2ชิ้นเข้าด้วยกัน นั่นก็คือความรู้เฉพาะทาง และก็พลังทวีคูณ เดี๋ยวนะครับ คือฟังดูเผินๆ มันเหมือนคำศัพท์สวยหรูในหนังสือ How to ธุรกิจทั่วไปเลยสองคำนี้มันทำงานต่างจากการแค่แบบขยันทำงานหาเงินปกติยังไงครับ คือมันต่างกันมหาศาลเลยค่ะ ลองนัดภาพแบบนี้นะคะ การขยันทำงานแบบเดิมเนี่ย มันคือการเอาเวลาไปแลกเงิน ซึ่งมันมีเพดานจำกัดอยู่แล้ว อ่าฮะ ก็คือคนเรามีเวลาแค่ 24 ชั่วโมง ใช่ค่ะ แต่ความรู้เฉพาะทางหรือที่เขาเรียกว่า specific knowledge เนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะเดินไปโรงเรียนในมหาวิทยาลัยแล้วได้ใบประกาศมานะคะ อ๋อ แล้วมันคืออะไรล่ะครับ มันคือสิ่งที่เราทำได้ดีโดยธรรมชาติค่ะ สิ่งที่แบบตอนเด็กๆเราทำมันเหมือนเป็นการเล่นสนุก แต่ในสายตาคนอื่นมันคืองานที่ยากลำบาก อืม เข้าใจเลยครับ มันอาจจะเป็นทักษะการเจรจา การมองเห็นแพทเทิร์นของตัวเลข หรือความหลงใหลในเทคโนโลยีบางอย่าง ซึ่งเมื่อมันเป็นความรู้เฉพาะตัวของเราจริงๆ หุ่นยนต์หรือ AI ก็จะเข้ามาแทนที่เราไม่ได้ค่ะ คือถ้าเราทำในสิ่งที่คนอื่นฝึกสอนกันได้ง่ายๆ ท้ายที่สุดเราก็จะถูกแทนที่ด้วยคนที่ยอมรับค่าจ้างถูกกว่า หรือไม่ก็โดนเทคโนโลยีแย่งงานไปเลยใช่ไหมครับ ถูกต้องเลยค่ะ แล้วไอ้เจ้าพลังทวีคูณหรือ leverage ล่ะครับ มันคือการไปกู้เงินธนาคารมาลงทุนหรือเปล่า การกู้เงินหรือการใช้ทุน นั่นคือพลังทวีคูณยุคเก่าค่ะ รวมไปถึงการจ้างคนจำนวนมากๆมาทำงานให้เราด้วย ซึ่งพวกนั้นเนี่ยเป็นพลังทวีคูณที่ต้องขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตยังไงนะครับ ก็คือเราต้องขอให้ธนาคารอนุมัติเงินกู้ ต้องขอให้คนมาร่วมงานด้วย แต่นาวาวเน้นย้ำถึงพลังทวีคูณยุคใหม่ที่ไม่ต้องขออนุญาตใครเลย นั่นก็คือโค้ดและสื่อค่ะ อ๋อ โค้ดคอมพิวเตอร์กับสื่ออย่างพวกคอนเทนต์ที่เราทำกันอยู่นี่เนี่ยเหรอครับ ใช่เลยค่ะ แล้วมันสร้างความมั่งคั่งได้ยังไงครับเนี่ย ลองคิดดูสิคะ เมื่อเราเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ขึ้นมาสักโปรแกรม หรือเราบันทึกวิดีโอ คลิปเสียง หรือเขียนบทความดีๆ สักชิ้น สิ่งเหล่านั้นมันทำงานให้เราในขณะที่เราหลับค่ะ โห จริงด้วย เราไม่ต้องจ่าย OT ให้มันเลยนะคะ มันสามารถทำสำเนาตัวเอง ส่งไปให้คนเป็นล้านๆคนทั่วโลกได้ โดยไม่มีต้นทุนเพิ่ม นี่แหละค่ะคือเครื่องทุ่นแรงที่ทรงพลังที่สุดในยุคนี้ อ่า คือพอมันกระจายไปได้แบบไร้ขีดจำกัด ใช่ค่ะ เมื่อเราเอาความรู้เฉพาะทางของเราไปประกอบร่างกับพลังทวีคูณที่ทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะทวีคูณแบบมหาศาลเลยค่ะ ว้าว พออธิบายแบบนี้เห็นภาพชัดเลยครับว่าทำไมคนยุคนี้ถึงสามารถสร้างมูลค่าได้มหาศาลด้วยตัวคนเดียว แต่ทีนี้ประเด็นที่ผมสงสัยก็คือ ถ้าสมการมันชัดเจนขนาดนี้ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงยังไปไม่ถึงจุดนั้นล่ะครับ เพราะโลกนี้มีประสิทธิภาพสูงมากในการประเมินมูลค่าค่ะ รางวัลชิ้นใหญ่จะถูกจ่ายให้กับคนที่สร้างคุณค่าที่โลกต้องการ แต่โลกยังทำเองไม่เป็น อืม
ทว่ากระบวนการที่จะพิสูจน์คุณค่านั้น มันต้องผ่านการทดสอบ การล้มเหลว การรับผิดชอบ ซึ่งมันต้องใช้เวลาในปริมาณที่ไม่สามารถกำหนดตายตัวได้ค่ะ คือนาวาบอกว่าปัจจัยที่คนมักจะตกม้าตายกันหมดก็คือเรื่องของเวลาและความอดทนนี่แหละ ใช่เลย ปัญหาของคนส่วนใหญ่คือ พวกเขาชอบเอานาฬิกามาตั้งจับเวลาค่ะ ชอบบอกตัวเองว่า แบบฉันทำแบบนี้มา6 เดือนแล้วทำไมฉันยังไม่รวยสักที ผมขอเปรียบเทียบแบบนี้ได้ไหมครับ การสร้างความมั่งคั่งก็เหมือนการปลูกต้นไม้สายพันธุ์พิเศษ เรามีทั้งดินที่ดี ซึ่งก็คือความรู้เฉพาะทาง และปุ๋ยชั้นยอด นั่นคือพลังทวีคูณ อือฮึเห็นภาพเลยค่ะ แต่ถ้าเรามัวแต่ขุดเมล็ดขึ้นมาดูทุกวันว่ามันโตหรือยัง ต้นไม้นั้นก็จะตาย การนั้นนับเวลาเนี่ยแหละจึงทำลายผลลัพธ์เสียเอง เปรียบเทียบได้ตรงจุดมากค่ะ และนี่ก็นำไปสู่คำอธิบายของนาวาวเรื่องกรรม ซึ่งหลายคนมักจะตีความไปในทางลี้ลับ หรือเรื่องของศาสนาเนอะ อ้าว แล้วกรรมในความหมายของเขาคืออะไรครับ ในมุมมองของเขา กรรมคือเรื่องของพฤติกรรมศาสตร์และผลประโยชน์ทบต้นค่ะ เดี๋ยวนะ กรรมในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับ มันทำงานยังไงครับ มันคืออัลกอริทึมของนิสัยมนุษย์ค่ะ มนุษย์เรามีความสม่ำเสมอในพฤติกรรมของตัวเองอย่างน่าประหลาด ถ้าเราเป็นคนซื่อสัตย์สร้างคุณค่าและมอบสิ่งดีๆ ให้ผู้คนอย่างสม่ำเสมอ โดยไม่หวังผลตอบแทนทันที อ่าฮะทำไปเรื่อย ใช่ค่ะ พฤติกรรมเหล่านั้นมันจะถูกบันทึกลงในอัลกอริทึมของตัวเราเองและคนรอบข้าง เมื่อเราทำมันซ้ำๆเป็นเวลาหลายปี ผลลัพธ์ของมันจะทบต้นทบดอกค่ะ โอกาสจะวิ่งเข้ามาหาเรา คนจะอยากร่วมงานด้วย ๆ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ นี่แหละค่ะคือกรรมในความหมายของเขา มันคือผลลัพธ์จากการที่เรากระทำสิ่งเดิมๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าหมักเป็นเวลานาน จนมันออกดอกออกผล โอ้โห เป็นการตีความคำว่ากรรมที่จับต้องได้มากๆครับ แปลว่า ถ้าเราต้องการความมั่งคั่ง เราต้องเอาความรู้เฉพาะทาง มาบวกกับพลังทวีคูณ และปล่อยให้กรรมหรือการกระทำที่สม่ำเสมอของเราทำงานประสานกับเวลาไปเรื่อยๆ ถูกต้องเลยค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงครับ คือผมขอเปลี่ยนเกียร์พาคนฟังเข้าสู่สเต็ปต่อไปเลยดีกว่า ถ้าระยะเวลาและพฤติกรรมที่สม่ำเสมอนำไปสู่ความมั่งคั่งได้จริง คำถามที่ตามมาคือ เมื่อรวยแล้วชีวิตมันจะสมบูรณ์แบบเลยไหม เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญตามมาจริงๆค่ะ เพราะในข้อมูลที่เรารวบรวมมา นาวาวชี้ให้เห็นความจริงที่น่าตลกร้ายมาก เขาบอกว่า เงินช่วยแก้ปัญหาได้สารพัด แต่ไม่สามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวเอง เป็นเรื่องจริงที่คนยังไม่รวยมักจะไม่อยากเชื่อค่ะ เราต้องทำความเข้าใจกลไกของเงินก่อน คือเงินเนี่ยมีคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมมากในการขจัดอุปสรรค ช่วยเคลียร์ทางให้เรา ใช่ค่ะ มันสามารถแก้ปัญหาทุกอย่างที่ใช้เงินแก้ได้ เจ็บป่วยก็เข้าโรงพยาบาลที่ดีที่สุดได้ รถเสียก็ซื้อใหม่ได้ มันกำจัดความทุกข์ทางกายและความกังวลเรื่องปากท้องออกไปจนหมดสิ้น อ่าฮะ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเมื่อไม่มีความทุกข์ทางกายแล้ว ความสุขจะปรากฏขึ้นมาเองโดยอัตโนมัตินะคะ ผมขอแทรกและถามแทนคนที่อาจจะกำลังฟังอยู่เลยนะครับ คือถ้าคนเรากำลังเครียดเรื่องหาเงินจ่ายค่าเช่าบ้านเดือนหน้า หรือมีหนี้บัตรเครดิตท่วมหัวเนี่ย การที่มานั่งบอกว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้หรอกนะ มันไม่ดูเป็นคำพูดที่หล่อๆ สวยๆ ของคนที่รวยล้นฟ้าไปแล้วหรอกครับ อืม สำหรับคนที่กำลังลำบาก แค่มีเงินก้อนใหญ่หล่นทับ ชีวิตก็น่าจะมีความสุขสุดๆ แล้วใช่ไหมครับ แบบนี้เราไม่ได้กำลังแลกปัญหาความจน ไปสู่ปัญหาความเครียดเรื้อรังหรอกหรือ เป็นการตั้งคำถามที่สมเหตุสมผลมากค่ะ และนาวาวก็ไม่ได้ปฏิเสธความจริงข้อนั้นเลย เขาเห็นด้วย100%ว่า ถ้าคนเรากำลังหิว หรือกำลังจะไม่มีที่ซุกหัวนอน เงินคือสิ่งเดียวที่ต้องการ และมันจะทำให้ชีวิตดีขึ้นทันทีค่ะ ครับ แล้วประเด็นของเขาคืออะไรครับ ประเด็นที่เขาพยายามสื่อสารคือ เงินทำหน้าที่ของมันจบลงตรงนั้นค่ะ จบลงแค่ตอนแก้ปัญหาเงิน ใช่ค่ะ เมื่อปัญหาเรื่องเงินถูกแก้ไปแล้ว เราจะพบว่าตัวเองยังคงมีความคิดฟุ้งซ่าน มีความหวาดระแวง มีความรู้สึกไร้ค่า หรือมีความสัมพันธ์ที่แตกสลายได้เหมือนเดิมเลย โห ฟังดูหนักหน่วงเหมือนกันนะครับ แล้วที่เลวร้ายกว่านั้นนะคะ กระบวนการที่เราใช้ในการหาเงินมาทั้งชีวิตนั่นแหละ ที่อาจจะกลายเป็นตัวการบ่อนทำลายความสุขของเราเสียเอง อธิบายตรงนี้เพิ่มหน่อยครับทำไมกระบวนการหาเงินถึงกลับมาทำร้ายเราได้ ลองพิจารณากลไกทางจิตวิทยานะคะ ทักษะที่ใช้ในการสร้างฐานะ เรียกร้องให้เราต้องเป็นคนที่มองเห็นแต่ข้อบกพร่องค่ะ อ่า ต้องหาเพนพอยต์ของลูกค้า ต้องแก้ปัญหาตลอด ใช่ค่ะ ต้องมองหาช่องโหว่ของตลาด ต้องแข่งขัน
ต้องหวาดระแวงว่าใครจะมาแย่งส่วนแบ่ง เราต้องไม่เคยพอใจกับสิ่งที่มีอยู่เพราะความไม่พอใจคือแรงผลักดันให้เราสร้างสิ่งใหม่ไงคะ อืม สมองของเราถูกฝึกให้ทำงานอยู่ในโหมดเอาชีวิตรอดและต่อสู้ตลอดเวลาเป็น10 ปีเลยนะคะ มันเหมือนเราเทรนอัลกอริทึมในสมองให้สแกนหาแต่ปัญหาและความเครียดทุกวันๆเป็นเวลา30 ปีใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ แล้วเมื่อวันหนึ่ง เรามีเงินพันล้าน เราเดินไปบอกสมองว่า โอเค เราชนะแล้ว ตอนนี้หยุดเครียดและดื่มด่ำกับความสงบได้แล้ว สมองมันทำไม่ได้ค่ะ มันเบรกไม่ทัน ใช่อัลกอริทึมมันไม่รู้จักคำว่าสงบ มันรู้จักแต่วิธีวิตกกังวล คนที่รวยระดับมหาเศรษฐีจำนวนมาก จึงไม่สามารถปิดสวิตช์ความเครียดได้ค่ะ พวกเขาพบว่าตัวเองติดอยู่ในวังวนของการยึดติดกับตัวตน คิดว่าอัตตาแล้วความบ้างานนี่แหละที่ทำให้สำเร็จ จึงไม่กล้าสลัดมันทิ้ง ฟังแล้วขนลุกเลยครับ มันคือการที่เราชนะเกมการเงิน แต่สูญเสียความสามารถในการมีความสุขไปตลอดกาลเลยนะเนี่ย เพราะทักษะการสร้างเงินกับทักษะการสร้างความสุข มันใช้กล้ามเนื้อคนละมัดกันเลย ถูกต้องค่ะ คือการสร้างเงินเนี่ยมันคือการไม่ยอมรับปัจจุบัน และพยายามเปลี่ยนแปลงมัน แต่ความสุขมันคือการยอมรับปัจจุบันอย่างสิ้นเชิงถูกไหมครับ สรุปได้เฉียบขาดมากค่ะ การแสวงหาความมั่งคั่ง คือการเพิ่มตัวแปรเข้าไปในชีวิต แต่การแสวงหาความสงบ คือการตัดตัวแปรที่รุงรังออกไปค่ะ ถ้าอย่างนั้นนาวาลกำลังแนะนำให้พวกเราหลีกหนีจากระบบทุนนิยม หรือเลิกพยายามที่จะรวยไปเลยหรือเปล่าครับ คือถ้าความรวยมันมาพร้อมกับความเสี่ยงที่ทำให้สมองเราพังขนาดนี้ คำตอบคือไม่อย่างเด็ดขาดค่ะ อ้าว นาวาวไม่ได้ต่อต้านความมั่งคั่งเลย กลับกันนะคะ เขามองว่าความมั่งคั่งคือสะพานเชื่อมที่จำเป็นมากในโลกยุคนี้ เขายกตัวอย่างหนึ่งที่เปิดมุมมองในเชิงประวัติศาสตร์ได้น่าสนใจมากค่ะ ตัวอย่างอะไรครับ เขาพูดถึงประวัติของพระพุทธเจ้าค่ะ และนี่คือจุดที่มันน่าสนใจมากๆครับ ตอนที่ผมอ่านเจอบริบทนี้ในแหล่งข้อมูล ผมรู้สึกว่ามันเป็นการเชื่อมโยงที่คาดไม่ถึงเลย เขาชี้ให้เห็นข้อเท็จจริงที่ว่า พระพุทธเจ้าไม่ได้เริ่มต้นจากความยากจน แต่ท่านทรงเป็นเจ้าชายมาก่อน ใช่ค่ะ มีทุกอย่างพรั่งพร้อม คือสมบูรณ์แบบในทางโลกแบบสุดขีดเลย ก่อนที่จะตัดสินใจละทิ้งทุกอย่างเพื่อเข้าป่าไปแสวงหาความสงบทำไมเขาถึงยกตัวอย่างนี้ครับ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่นะคะ มันสะท้อนลำดับขั้นของการแก้ปัญหาชีวิตค่ะ ในยุคอดีตการสังคมไม่ได้ถูกออกแบบมาให้มนุษย์สามารถมีอิสรภาพ ในขณะที่ยังอาศัยอยู่ในระบบสังคมได้ ถ้าเราอยากจะหนีจากความวุ่นวาย ความกังวลเรื่องปากท้อง และหน้าที่ทางสังคม กติกาเดียวในยุคนั้น คือเราต้องสละทุกอย่าง บวชแล้วเดินเข้าป่าไปปลีกวิเวกค่ะ คือต้องตัดขาดไปเลย ใช่ค่ะ แต่จุดสำคัญคือ ถ้าคนที่ยังอดอยากเดินเข้าป่าไป บอกว่าเขาไม่ต้องการวัตถุ มันอาจจะเกิดจากความสิ้นหวังนะคะ แต่เมื่อเจ้าชายผู้มีทุกอย่างเดินเข้าป่า มันคือการพิสูจน์แล้วว่า วัตถุภายนอกแก้ปัญหาภายในได้จริง ๆ ค่ะ โอ้ยมันเป็นเรื่องตลกร้ายแต่จริงสุดๆเลยนะครับเนี่ย คือในอดีตคนต้องทิ้งสมบัติเพื่อไปหาความอิสระในป่า แต่คนยุคนี้กลับต้องสะสมสมบัติไว้ในธนาคาร เพื่อจะซื้อความอิสระแบบเดียวกันกลับมา เป็นมุมมองที่ถูกต้องเลยค่ะ เพราะในโลกยุคปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีที่คนโบราณไม่มี สิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่าเงิน มันทำให้เราไม่จำเป็นต้องเดินเข้าป่าเพื่อหาความสงบอีกต่อไปค่ะ แปลว่าเงินทำหน้าที่ใหม่ในบริบทโลกยุคนี้แล้ว ใช่ค่ะ เงินในบริบทโลกยุคใหม่ทำหน้าที่เป็นเหมือนแบตเตอรี่ที่เก็บรักษามูลค่าของพลังงานและเวลาที่เราสร้างไว้ เมื่อเราทำงานสร้างคุณค่าให้สังคม สังคมก็จะมอบใบเสร็จรับเงินให้เรา แล้วเราก็เก็บมันไว้ในบัญชีธนาคาร ถูกต้องค่ะ และถ้าเรามีวินัยพอที่จะใช้ชีวิตต่ำกว่าฐานะที่แท้จริง เงินก้อนนั้นแหละค่ะ จะกลายเป็นเครื่องมือที่เราใช้ซื้ออิสรภาพให้ตัวเอง มันคือการซื้อสิทธิ์ในการไม่ต้องตื่นไปทำงานที่เกลียด ซื้อสิทธิ์ในการปฏิเสธคนที่เราไม่อยากคุยด้วย แล้วก็ซื้อเวลากลับคืนมาเป็นของเราเองอย่างแท้จริง ใช่เลยค่ะ อิสรภาพทางเวลานี้แหละคือเป้าหมายที่แท้จริง ไม่ใช่พวกกระเป๋าแบรนด์เนมหรือรถซุปเปอร์คาร์นาวาจึงเสนอปรัชญาที่เรียบง่ายแต่เป็นสัจธรรมมากๆค่ะ ปรัชญาที่ว่าคืออะไรครับ ลำดับความสำคัญของมนุษย์ควรจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันดับแรกทำให้ทุกคนรวยก่อน เพื่อแก้ปัญหาและข้อจำกัดภายนอกทั้งหมด รวยก่อน อันดับที่2ทำให้ทุกคนแข็งแรง มีสุขภาพกายที่ดี
ครับ และอันดับสุดท้ายเมื่อ2 อย่างแรกมั่นคงแล้ว ให้ใช้พื้นที่ว่างและเวลาที่ซื้อมาได้นั้น มาโฟกัสกับการทำให้ตัวเองมีความสุขและสงบจากภายในค่ะ ผมชอบการจัดลำดับแบบนี้มากเลยครับ คือมันไม่โลกสวยจนเกินไป มันยอมรับว่าเรายังต้องอยู่ในโลกความจริงที่ขับเคลื่อนด้วยเงิน แปลว่าเงินเนี่ยมีหน้าที่แค่กวาดเศษหินเศษแก้วบนถนน ปูทางให้เรียบเพื่อให้เราเดินได้โดยไม่เจ็บเท้า เปรียบเทียบได้ดีมากค่ะ แต่ว่าเงินไม่ได้มีหน้าที่อุ้มเราไปถึงเส้นชัยแห่งความสุขนะครับ เรายังมีหน้าที่ต้องฝึกฝนวิธีการเดินให้มีความสุขด้วยตัวเองอยู่ดี ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ถ้าเราแก้ปัญหาภายนอกด้วยความมั่งคั่งได้แล้ว เราจะมีสิทธิพิเศษที่คนจำนวนมากบนโลกไม่มี นั่นคือสิทธิในการมีเวลาและพลังงานไปจัดการกับความวุ่นวายในจิตใจของตัวเองค่ะ ซึ่งมันคือการต่อสู้ที่แท้จริงของความเป็นมนุษย์เลย มาถึงจุดนี้ผมว่าเราได้เห็นภาพที่ลึกซึ้ง และเชื่อมโยงกันอย่างสมบูรณ์เลยนะครับ กลับมาที่คนฟังของเราทำไมเราถึงต้องมานั่งถกเถียงและทำความเข้าใจเรื่องทั้งหมดนี้ด้วย อืม นั่นสิคะทำไมกัน ผมคิดว่าเหตุผลที่สำคัญที่สุดคือ มันช่วยให้พวกเราไม่หลงทางครับ ถ้าเราไม่เข้าใจเส้นแบ่งระหว่างกระบวนการหาเงิน กับกระบวนการสร้างความสุข เราจะเอาความหวังทั้งหมดของชีวิตไปแขวนไว้กับตัวเลขในบัญชีเพียงอย่างเดียว ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะกลายเป็นคนที่วิ่งบนลู่วิ่งที่ไม่เคยหยุด แล้วก็จบลงด้วยการเป็นคนรวยที่มีแต่ความเครียดเต็มสมอง มีประโยคทองคำประโยคหนึ่งจากแหล่งข้อมูลที่ดิฉันว่ามันแทงใจดำคนยุคนี้มากๆค่ะ เขาบอกว่ามันน่าประหลาดใจมากที่ผู้คนมากมาย สับสนระหว่างคำว่า ความมั่งคั่ง กับคำว่า สติปัญญา อุ้ยเจ็บปวดแต่จริงที่สุดครับสองสิ่งนี้ไม่ได้มาพร้อมกันเสมอไปเลยเนอะคนที่มีความมั่งคั่งมหาศาลอาจจะยากไร้สติปัญญาในการใช้ชีวิตอย่างสิ้นเชิงก็ได้ ใช่เลยค่ะ และการสับสนระหว่างสองคำนี้ก็เป็นความผิดพลาดที่มีราคาแพงมากในชีวิตมนุษย์ด้วยนะคะ แพงยังไงครับ เพราะความมั่งคั่งมันช่วยสร้างแค่กรอบที่ปลอดภัยให้กับชีวิตไงคะ แต่สติปัญญาต่างหากที่เป็นตัวระบายสีสันของความสงบและความเบิกบานลงไปในกรอบนั้น เห็นภาพเลยครับ การฝึกฝนจิตใจ การรู้จักปล่อยวาง และการอยู่กับปัจจุบัน คือทักษะที่เราต้องตั้งใจฝึกฝนแยกต่างหากเลยค่ะ ไม่แพ้การฝึกทักษะหาเงินเลย การเจาะลึกข้อมูลของเราวันนี้เต็มไปด้วยประเด็นที่ชวนให้กลับไปสำรวจตัวเองจริงๆครับ ก่อนที่เราจะจากกันไป ผมมีความคิดหนึ่งที่อยากทิ้งท้ายให้พวกเราทุกคนได้ลองเอาไปคบคิดต่อกับตัวเองนะครับ ค่ะ จากข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมด เราได้เห็นแล้วว่า ทักษะหรือกลไกที่ทำให้เราเอาชีวิตรอดและหาเงินได้จนสำเร็จ มักจะต้องอาศัยความทะเยอทะยาน การแข่งขัน การมองหาจุดบกพร่อง และความวิตกกังวลเป็นแรงขับเคลื่อนอยู่เสมอ อืม จริงค่ะ ลองเงียบและถามตัวเองลึกๆดูนะครับว่า เป็นไปได้ไหมว่าทักษะและนิสัยเหล่านั้นแหละ ที่คุณใช้มันมาทั้งชีวิต คือศัตรูตัวฉกาจที่สุดที่เรามีความจำเป็นจะต้องทำลายมันทิ้งเสียให้หมด เมื่อถึงเวลาที่เราต้องการก้าวข้ามจากการเล่นเกมหาเงิน ไปสู่การเล่นเกมที่ยิ่งใหญ่กว่า โอ้โห นั่นก็คือเกมของการสร้างความสุขและความสงบที่แท้จริง เป็นคำถามที่ท้าทายมากเลยนะคะเนี่ย ครับเครื่องมือที่ช่วยชีวิตเราในวันวานอาจกำลังจะกลายเป็นโซ่ตรวนที่ขังเราไว้ในวันนี้หรือเปล่า ลองหาเวลาทบทวนเงาของตัวเองดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ร่วงเจาะลึกไปกับการสำรวจข้อมูลครั้งนี้ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ